เคยไหมครับในวันที่ทุกอย่างรอบตัวก็ดูปกติดีแต่ลึกๆข้างในเรากลับรู้สึกว่างเปล่าเหมือนมีหลุมดำขนาดใหญ่ที่หาอะไรมาเติมไม่เต็มเสียทีเชื่อว่าหลายคนเคยผ่านจุดนั้นมาค่ะพี่นนท์มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะไม่ได้เศร้าจึงร้องไห้แต่มันเหมือนเราสูญเสียการเชื่อมต่อกับโลกใบนี้ไปชั่วขณะจนบางทีเราก็แอบตำหนิตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างใช่ครับน้องฟ้าคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าความว่างเปล่าคือสัญญาณเตือนภัยหรือความผิดปกติแต่ในทางจิตวิทยาด้านมืดที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนิดเรากลับมองเห็นความสวยงามในความนิ่งสงบนั้นครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วความว่างเปล่าที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการที่สมองของคุณกำลังอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่และนี่คือ6สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณครับฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะแทนที่จะมองว่าเป็นปัญหาแต่เรากลับมองว่าเป็นจุดแข็งที่เรายังไม่เข้าใจงั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่นนท์ข้อแรกเลยนะครับสมองของคุณกำลังสร้างเกราะป้องกันทางอารมณ์ครับในทางจิตวิทยาพบว่าเมื่อเราเผชิญกับความเครียดหรือความคาดหวังที่ล้นเกินมานานสมองจะเข้าสู่สภาวะ emotional numbness หรือภาวะชาชินเพื่อปกป้องระบบประสาทไม่ให้พังทลายลงไปครับเหมือนกับการที่เราถอดปลั๊กไฟฟ้าออกชั่วคราวเพื่อไม่ให้ไฟมันลัดวงจรใช่ไหมคะเปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับลองสังเกตดูนะในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่าคุณจะรับมือกับดราม่ารอบตัวได้นิ่งขึ้นคุณจะไม่ไหลไปตามอารมณ์ของคนอื่นง่ายๆนั่นแหละครับคือจุดแข็งสมองกำลังฝึกให้คุณเป็นผู้สังเกตการที่แข็งแกร่งแทนที่จะเป็นผู้เล่นที่สติแตกไปตามกระแสจริงด้วยค่ะพอนิ่งขึ้นเราก็มองเห็นความจริงได้ชัดขึ้นด้วยซึ่งนำไปสู่ข้อที่2ใช่ไหมคะคือสมองกำลังคัดกรองสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปถูกต้องครับงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าความว่างเปล่ามักเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อของตัวตนเมื่อค่านิยมเดิมๆหรือความสุขปลอมๆที่เราเคยยึดถือมันเริ่มไม่ได้ผลอีกต่อไปสมองจึงสร้างความว่างเปล่านี้ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่ว่างให้คุณได้พิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับคุณจริงๆในตอนนี้เหมือนเวลาเราจัดบ้านใหม่แล้วเราเอาของเก่าๆออกไปจนห้องมันโล่งเราอาจจะรู้สึกหวงแหวงในช่วงแรกแต่นั่นคือโอกาสเดียวที่เราจะได้เลือกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมเข้ามาใส่แทนแม่นยำมากครับน้องฟ้าถ้าคุณไม่รู้สึกว่างคุณก็จะไม่มีวันได้ค้นพบความต้องการที่แท้จริงของตัวเองเลยและนั่นนำไปสู่ข้อที่3ครับคือคุณกำลังเข้าสู่โหมดประมวลผลขั้นสูงหรือที่เรียกในเชิงจิตวิทยาว่า default mode network กำลังทำงานครับชื่อฟังดูเท่จังเลยค่ะพี่นนท์มันคืออะไรหรอคะมันคือสภาวะที่สมองทำงานหนักมากในขณะที่เราดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยครับความว่างเปล่าคือช่วงเวลาที่สมองกำลังเชื่อมโยงประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อสร้างปัญญาหรืออินไซต์ใหม่ๆครับสังเกตไหมครับว่าไอเดียดีๆหรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตมักจะเกิดขึ้นหลังจากช่วงที่เรานิ่งเงียบและว่างเปล่าที่สุดเสมอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะจากที่เคยคิดว่าตัวเองไร้ประโยชน์ในช่วงที่หัวสมองตื้อๆว่างๆแต่จริงๆคือสมองกำลังแอบทำงานเบื้องหลังอย่างหนักเพื่อเราอยู่ใช่ครับและข้อที่4ที่สำคัญมากคือสมองกำลังลดระดับความคาดหวังต่อสารโดปามีนครับในยุคที่เราถูกเสพติดความสุขฉาบฉวยจากโซเชียลมีเดียสมองเราจะล้าครับความว่างเปล่าคือการรีเซ็ตระบบรางวัลในสมองเพื่อให้ในอนาคตคุณสามารถกลับไปมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ง่ายขึ้นอีกครั้งเหมือนกับการทำโดพามีนดีท็อกซ์โดยธรรมชาติเลยนะคะเพื่อที่เราไม่ต้องพึ่งพาความตื่นเต้นภายนอกตลอดเวลาแต่สามารถสงบสุขได้จากภายในตัวเองจริงๆใช่เลยครับและข้อที่5คุณกำลังพัฒนาความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งขึ้นครับมีแนวคิดทางจิตวิทยาที่บอกว่าคนที่เคยผ่านความอ้างว้างหรือความว่างเปล่าจะมีแนวโน้มที่จะเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นได้ดีกว่าคนทั่วไปคุณจะกลายเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายหรือ accessible และให้พลังงานที่มั่นคงแก่คนรอบข้างเพราะคุณรู้ว่าการอยู่กับความเงียบมันเป็นอย่างไรครับข้อนี้ฟ้าเห็นด้วยที่สุดเลยค่ะเพราะเราเคยผ่านจุดที่ไม่มีใครเข้าใจมาแล้วพอเราเห็นคนอื่นตกอยู่ในสภาวะคล้ายๆกันเราเลยอยากจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาโดยไม่ตัดสินและข้อสุดท้ายครับข้อที่6สมองของคุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ความว่างเปล่าคือจุดศูนย์หรือ ground zero ก่อนที่พายุแห่งการสร้างสรรค์จะเริ่มต้นขึ้นครับ
ในทางจิตวิทยาด้านมืดเราเชื่อว่าก่อนที่ใครคนหนึ่งจะเปลี่ยนบุคลิกภาพไปเป็นเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุดเขาจะต้องผ่านภาวะ Ego Death หรือความรู้สึกว่าตัวตนเดิมหายไปจนเหลือแต่ความว่างเปล่าเสียก่อนครับ เหมือนดักแด้ที่ต้องกลายเป็นของเหลวที่ดูไม่มีรูปร่างในรังไม้ก่อนที่จะกางปีกออกมาเป็นผีเสื้อที่สวยงามใช่ไหมคะพี่นนท์ เป็นการเปรียบเทียบที่งดงามมากครับน้องฟ้า เพราะฉะนั้นใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่างเปล่า ผมอยากบอกคุณว่าอย่าเพิ่งรีบหาอะไรมาอุดหลุมนั้นครับ ปล่อยให้ความว่างเปล่าได้ทำหน้าที่ของมัน ให้สมองของคุณได้อัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ เพราะคุณไม่ได้กำลังสูญเสียตัวตน แต่คุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมครับ ฟังแล้วได้พลังใจมากเลยค่ะ ความว่างเปล่าไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่มาช่วยเตือนให้เราพักและเติบโต ขอบคุณพี่นนท์มากๆนะคะสำหรับอินไซต์ดีๆในวันนี้ ยินดีครับน้องฟ้า และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาเจาะลึกเรื่องบุคลิกภาพและจิตวิทยาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการค้นพบตัวตนในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ และถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับความว่างเปล่า หรืออยากจะแชร์ว่าผ่านมันมาได้อย่างไร คอมเมนต์คุยกับพวกเราได้ข้างล่างนี้เลยนะ เราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ